สวัสดีค่ะพบกับพอดการ์เด้นนะคะคลิปนี้นะคะพี่เน่งจะพาเพื่อนๆมากำจัดมดกำจัดเพี้ยนะคะแบบนี้เลยอันนี้ขึ้นมากเลยนะคะทั้งมดทั้งเพี้ยอ่อนแบบนี้นะคะอันนี้ปลูกพริกในกระถางนี่เลยนะคะเริ่มมีมดขึ้นแล้วก็มีเพี้ยใบเหลืองแล้วนะคะนี่นะคะลักษณะแบบนี้เลยปัญหานะคะเดี๋ยวมีวิธีแก้ง่ายๆนะคะโดยใช้ของในครัวเรือนของเรานะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำสูตรนี้เลยค่ะโดยเราจะใช้น้ำเปล่านะคะแล้วก็ผงซักฟอกที่ใช้ในบ้านของเรานะคะซักเสื้อผ้า1ช้อนแบบนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนนะคะละลายให้ผงซักฟอกนะคะในน้ำเปล่าของเรานะคะใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆง่ายๆแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะเพี้ยมดนะคะเขาก็จะหายไปเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ใส่ป๊อกกี้นะคะใช้สำหรับฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆผงซักฟอกถ้าเพื่อนๆใช้ซันไลก็ได้นะคะซันไลน้ำยาล้างจานของเรานะคะสบู่ก็ได้นะคะมีเจอสิ่งไหนก็ใช้สิ่งนั้นได้เลยนะคะหรือจะใช้ผงซักฟอกผสมกับซันไลก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกผักกินเองนะคะนี่เลยแล้วก็ฉีดพ่นตามปกติได้เลยนะคะเพี้ยมดนะคะเพี้ยอ่อนตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะเขาก็จะหายไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะฉีดนี่นะคะอันนี้ก็เป็นโรคใบเหลืองนะคะเนี่ยสามารถฉีดได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะอันนี้เป็นพริกเป็นต้นพริกนะคะหรือเป็นพืชผักสวนครัวอย่างอื่นมะเขือนี่ก็สามารถฉีดได้เลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะ